วัสดีครับพี่น้องอันนี้ก็เศร้าแล้วครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำกันไปอู้เขาหลายอยู่ครับพูดอ่ะอู้หอยกับเขานี่ครับโอ้ยหลังเดียวด้วยครับนี่ไปครับไปยามอีกมาครับนี่หลังที่สองหลังนี้ก็ไข่แน่อยู่เนี่ยครับหลังที่สามครับบัดนี้หลังที่สามพี่น้องที่เด็ดพี่น้องที่เด็ดโอ้ปลาเขาแต่ว่ากุ้งบ่เหลือพี่น้องโอ้มันเขาไม่กินกุ้งเบิดเลยนี่โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับกุ้งบ่เหลือเลยเขาไม่กินกุ้งโอ้ยโอ้นี่พี่น้องบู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 มาครับนะครับพี่น้องหลังที่สี่ครับผมโอ้บ่อหลายพี่น้องบ่อหลายครับหลังนี่โอ้ไปครับหลังสุดท้ายพี่น้องหลังที่ห้าหลังสุดท้ายหลังสุดท้ายอย่าพูดแล้วครับอุ้ยหลังที่ห้าครับไปอุ้ยอุ้ยอู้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 
โอ้ยเอาเรียบพี่น้องบูบู กุ้งไปยัง โอ้ยนี่ครับนี่ปลาบู โอเคครับพี่น้องกลับบ้านนี่มาแล้วได้แล้วโอเคครับกลับพี่น้องกลับไม่รู้นี่ครับ